จะเข้าช่องหนึ่งแล้วมันออกช่องหนึ่งมันจะดังได้มีคนเข้าไปไหมน้ำตกที่เราจอดแล้วนะครับน้องไงคะพี่กับน้องค่ะ